สวัสดีค่ะวันนี้ทางร้านจะมาเสนอขายปลาหมึกแพนะคะหมึกแพเล็กหมึกแพกลางหมึกแพใหญ่หมึกแพพิเศษนะคะทั้ง4แบบมีราคาและขนาดที่แตกต่างกันนะคะหมึกแพเล็กมีขนาด 4.5 นิ้วนะคะได้18ตัวต่อขีดค่ะส่วนปลาหมึกแพกลางมีขนาด5นิ้วนะคะได้16ตัวต่อขีดค่ะส่วนหมึกแพใหญ่มีขนาด 5.5 นิ้วนะคะได้10ตัวต่อขีดนะคะและปลาหมึกแพพิเศษมีขนาด6นิ้วนะคะได้8ตัวต่อขีดค่ะทางร้านเป็นศูนย์กระจายสินค้าในเขตภาคอีสานนะคะส่วนใครที่สนใจอยากเข้ามาดูสินค้ามาดูที่หน้าร้านได้เลยนะคะถ้าหากสินค้าไม่สดเราไม่ขายค่ะและนี่เป็นสินค้าจริงที่ทางผู้ประกอบการส่งมาให้เราทุกอาทิตย์นะคะมั่นใจได้เลยว่าของสดใหม่มีคุณภาพก่อนที่จะส่งออกไปให้ลูกค้านะคะ1กล่องมีขนาดน้ำหนัก10กิโลกรัมนอกจากทางร้านจะขายปลาหมึกแห้งมาจากระยองแล้วนะคะทางร้านมีจัดจำหน่ายอาหารทะเลแปรรูปทุกชนิดค่ะและพบกับความอร่อยได้เลยค่ะสวัสดีค่ะวันนี้จะมาเสนอขายกุ้งแห้งนะคะเป็นกุ้งแห้งเนื้ออย่างดีกระเทาะเปลือกแล้วสามารถประกอบอาหารได้หลากหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นผัดทอดหรือแกงต้มได้หมดถ้าสบายดีไหมบางคำถามที่ยังคงวนอยู่ซ้ำๆอยากรู้แค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นที่ไม่มีฉันชีวิตเธอเป็นไงคิดถึงกันบ้างไหมส่วนฉันก็คิดถึงเธออยู่ซ้ำๆหวังแค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นจะสุขใจกว่าฉันอยากให้เธอยิ้มได้เหมือนเก่าเหมือนตอนเรารักกัน What it is, ho, what's up? Every good girl needs a little thug. Every black boy needs a little love. If he put it down, I'ma pick it up, up, up. กว่าจะได้เจอกว่าจะได้รักกว่าจะได้รู้จักมันไม่ง่ายเลยนะอย่าทิ้งกันง่ายๆนะ